ขียนล่ะเขียนเหมือนกันไหมเขียนเหมือนกันไหมน้องเชลเขียนเหมือนกันไหมคำพ้องเสียงพี่ครับเวลาเรียนนู่นหันหน้าไปด้านโน้นคุณครูถามว่าตอนนี้คุณครูมีคำถามว่าคำพ้องเสียงเนี่ยลักษณะเด่นคือต้องออกเสียงยังไงมันเมื่อต่างคะเวลาคุณครูถามเวลาเราตอบผู้ใหญ่ต้องมีหางเสียงมีครับมีค่ะและก็ให้มีความกระตือรือร้นในการเรียนจับผมจับหูจับไหล่จับดูไม้จับไหล่จับผมจับไม้ทำให้ครูดูจับไม้แล้วทำให้ครูดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ฟังคุณครูให้ดีคุณครูถามว่าคำพ้องเสียงลักษณะเด่นของคำพ้องเสียงคือต้องออกเสียงเหมือนกันการเขียนล่ะเขียนต่างกันความหมายล่ะต่างกันอันนี้คือคำพ้องเสียงแล้วก็คุณครูขอเช็คงานพวกเราไหนโชว์ชิ้นงานตัวเองที่พวกเราไปทำมานะคะคุณครูจะเดินเช็คงานนะคะมองนี้คือชิ้นงานของพวกเรานะคะแต่ละคนโชว์ชิ้นงานนะคะคุณครูกำลังเช็คงานพวกเราด้านหลังเป็นยังไงนายเป้ได้ส่งงานไหมอาร์ตี้เห็นตัวเองไหมต้องเห็นชิ้นงานของตัวเองพอเห็นตัวเองไหมครับต้องเห็นตัวเองนะไหนน้องแอฟทุกคนมีชิ้นงานคุณครูจะขอสักครู่จะสอบถามว่าประโยคที่หนูนำคำมาผูกคำทำประโยคเป็นอย่างไรของแต่ละคนนะคะคุณครูขอถามประโยคคำแรกที่คุณครูกำหนดให้ในใบงานคำแรกคือคำว่าอะไรคะสุกสออูขอสุกกับสออูกอสุกคุณครูขอถามน้องแอฟก่อนใครน้องแอฟแต่งประโยคนำคำสองคำนี้มาแต่งประโยคได้ว่ายังไงคะฉันกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขใช้ได้ต่อไปคุณครูขอถามอาคิราค่ะหนูกินอาหารสุกด้วยความสุขหนูกินอาหารสุกด้วยความสุขใช้ได้ค่ะต่อไปคุณครูขอถามธนวัฒน์ที่ราชค่ะผมกินกล้วยสุกอย่างมีความสุขผมกินกล้วยสุกอย่างมีความสุขใช้ได้ค่ะต่อไปคุณครูขอถามเป้ครับเสียงดังๆนะคะผมกินอาหารสุกด้วยความสุขผมกินอาหารสุกด้วยความสุขเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมเช่นกันต่อไปคุณอาร์ตี้ครับหนูแต่งประโยคฉันกินอะไรคะโอ้โหอาร์ตี้กินมะนาวสุกอย่างมีความสุขอาร์ตี้โอ้โหมันเปรี้ยวไหมเนี่ยอาร์ตี้ต่อไปขอถามน้องจีนค่ะน้องจีนฉันกับน้องกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขพร้อมกันหนกเท้าเวลานั่งเรียนนั่งดีๆค่ะต่อไปค่ะคุณครูขอถามน้องพอดสุกกับสุกค่ะหนูแต่งไว้ยังไงคะผมกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขผมกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขยอดเยี่ยมต่อไปขอถามพอดธนรัตน์ครับผมกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขยอดเยี่ยมต่อไปคุณครูขอถามกรเกียรติครับหนูแต่งไว้ยังไงครับผมกินมะม่วงสุกอย่างมีความสุขต่อไปคุณครูขอถามน้อง
แต่งประโยคว่ายังไงคะ ดังชัดนะลูก ฉันกินทุเรียนสีอย่างมีความสุข โอ้โห ฉันกินทุเรียนสุกอย่างมีความสุข อ่ะก็ใช้ได้เช่นกัน ต่อไปปรบมือ5 ครั้งปรบให้ดังกว่านี้อีก5 ที แล้วขอเช็คคำชุดที่ 2คำว่าขันกับขันนะคะ ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงเหมือนกันนะคะเสียงเหมือนกันด้วยอ่ะคุณครูขอถามน้องอรชาลืมต่อไปขอถามคณะพัชนันขันกับขันหนูแต่งว่ายังไงคะโอ้โหฉันอะไรนะ ฉันเห็นไก่ขันเมื่อยามฉันถือขันน้ำได้ไหมลูกเพื่อนๆตอบว่าได้ไหมคะต้องพิจารณาช่วยกันต่อไปสงกรานต์ครับขันกับขันครับเวลาครูถามใครครูอยากให้ยืนขึ้นเพราะจะได้มองเห็นชัดเจนว่าใครกำลังตอบนะสงกรานต์เชิญครับน้องสงกรานต์ตอบคุณครูอยากสิว่าขันกับขันหนูเอามาแต่งประโยคว่ายังไงไก่ขันเวลาฉันถือขันตักน้ำแสดงว่าถือตอนไหนมันขันตอนนั้นใช่ไหม ต่อไปขอถามน้องจีนโอ้ฉันเห็นไก่ขันข้างขันน้ำใช้ได้ค่ะขันหนึ่งเป็นกริยาอีกขันหนึ่งเป็นคำนามต่อไปน้องเชลครับน้องเชลยืนขึ้นด้วยครับน้องเชลคำว่าขันเชลแต่งว่ายังไงครับ ไก่ขันเวลาฉันเอาขันมาตักน้ำใช้ได้ ต่อไปพรกนกค่ะพรกนกขันกับขันค่ะ ฉันเจอไก่ขันอยู่ข้างขันน้ำ ฉันเจอไก่ขันอยู่ข้างขันน้ำโอ้คล้องจองต่อไป น้องเปียพรยืนขึ้นค่ะดังชัดนะคะขันกับขันค่ะไก่ขันเวลาฉันตักขันจะอาบน้ำพอดีค่ะ ปลาโอ้โหคำยาวมากอะไรนะพูดดังๆแต่อยู่ได้ดีอยู่ครูจำไม่ทันจำหนูแจมแต่ว่าไก่ขันในเวลาเช้าและตรงกับฉันใช้ขันตักน้ำพอดีใช้ได้ทีนี้ตรงนี้คำว่าตรงต้องมีตอลงต่อไปขอถามเกียรติค่ะคำว่าขันกับขันหนูแต่งประโยคว่ายังไงคะอะไรนะลูกหนูเห็นไก่ขันกลางถนนเวลาหนูถือขันคำว่ากลางกรอานอกลางนะคะแต่หนูสื่อสารได้ดีช่วยเพื่อนปรับหน่อยน้องจีนขันกับขันผ่านไปยกมือซ้ายทั้งหมดยืนค่ะยืนทั้งหมดยืนเตรียมพร้อมนะคะยกมือซ้ายไหนมือซ้ายยกมือขวาดูนะยกมือซ้ายยกมือขวากระเทือบเท้าซ้ายกระเทือบเท้าขวาสายสะโพกและโยกศีรษะสายสะโพกและโยกศีรษะยกมือซ้ายยกมือขวากระเทือบเท้าซ้ายกระเทือบเท้าขวาสายสะโพกและโยกศีรษะสายสะโพกและโยกศีรษะแล้วนั่งลงเตรียมต่อไปคำว่าอะไรคะหน้าต่อไปหน้าหอนอนาไม่ตัวหน้ากับนอนาอีกหน้าที่หนึ่งใช้เกี่ยวกับใบหน้าใช่ไหมกับหน้าตาหน้าหนาวแต่หน้าที่สองใช้กับคำว่าน่ารักน่ากินน่าชมน่าดู
ดังๆค่ะ อะไรคะ น้องน้ำฝนดูหน้าตาน่ารักมากๆ น้องน้ำฝนดูหน้าตาน่ารักมากๆอาร์ตี้ครับอาร์ตี้เป็นอะไรมากไหมพี่ลูกทำไมชอบหันหลังมาหาเป้เวลาคุณครูสอนหนูควรหันหน้าไปด้านนู้นนะคะขอให้ขยับตรงนี้หน่อย ลูกค้าจริงๆแม่น่าสนใจ ครับให้เดี๋ยวจะสลับที่นั่งอาร์ตี้เวลาคุณครูสอนอาร์ตี้ต้องใส่ใจ มีสติไม่เนี่ยหันหน้าหันหลังแล้วความรู้มันจะพลาดเข้าใจไหมครับต่อไปน้องจีนค่ะน้องจีนคำว่าหน้าหนูแต่งว่ายังไงเมื่อ หน้าหนาวหมอกหนาทุกคนดูน่ารัก หน้าหนาวบอกหมอกหนาทุกคนดูน่ารักใช้ได้ค่ะ ต่อไปหนูแอฟค่ะหนูแอฟทุกคนเตรียมพร้อมที่จะตอบคุณครูตุ่มโดนใครคนนั้นต้องพร้อมที่จะตอบ น้องดูหน้าตาน่ารัก น้องดูหน้าตาน่ารักใช้ได้ ต่อไปอคิราค่ะอคิราแต่งว่า หน้าหนาวทุกคนดูน่ารัก หน้าหนาวทุกคนดูน่ารักต่อไปพรกนกค่ะ หน้าหนาวทุกคนดูน่ารัก โอ้ใช้คำคล้ายกันเลย ต่อไปคุณครูขอถามน้องปั้นข้าวปั้นครับหน้าบ้านของผมน่าอยู่โอ้ข้าวปั้นความคิดดีเหมือนกันต่อไป ขอถามธนรัตน์หงส์ธนีครับคุณครูขอเสียงที่ชัดเจนหนูลองยืนขึ้นแล้วอ่านครับ เด็กๆมีหน้าตาน่ารักมากยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไปขอเช็คสุภาวดีค่ะ สุภาวดียืนขึ้น เด็กๆมีหน้าตาน่ารักมากๆใช้ได้ค่ะ ต่อไปโอ้ปกรณ์เกียรติค่ะปกรณ์เกียรติยืนขึ้นแล้ว อะไรนะลูกน้องมีหน้าตาน่ารักใช้ได้ครับ ต่อไปพอสธีรเดชครับหน้าหนาวทำให้ทุกคนน่ารักรวมถึงนักเรียนป .3 ด้วยไหมผ่านครับ ต่อไปขอเช็คธนวัฒน์พิราบครับ น้องผมหน้าตาน่ารักมาก น้องผมหน้าตาน่ารักมากใช้ได้ครับ ต่อไปขอเช็คน้องบ๊อบบี้ค่ะบ๊อบบี้พันนภัชนันท์ยืนขึ้นค่ะ จะได้รู้ว่านี่คือพันนภัชนันท์ ฉันเห็นน้องหมาหน้าตาน่ารักมากๆ ฉันเห็นน้องหมาหน้าตาน่ารักมากๆใช้ได้ค่ะ ต่อไปน้องเชลค่ะน้องเชลปรัฐกรปรัฐกรยืนขึ้นค่ะคำว่าหน้ากับหน้าเชลแต่งว่ายังไงครับ น้องหน้าตาน่ารักครับ น้องหน้าตาน่ารักใช้ได้ค่ะต่อไปคุณครูขอถามธีรดาค่ะธีรดายืนขึ้นน้องธีรดาคำว่าหน้าหนูแต่งว่ายังไงคะ ออมสินดูหน้าตาน่ารักมากๆ ออมสินดูหน้าตาน่ารักมากๆยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไปขอน้องเป้ยค่ะเป้ยคนสวยเป้ยเกตนิพายืนขึ้นค่ะ ในวันจันทร์เป็นวันหน้าหนาวทุกคนหน้าตาน่ารัก โอ้ในวันจันทร์เป็นวันหน้าหนาวมันเป็นวันหน้าหนาวได้ไง แต่เป็นหน้าวันจันทร์มันจะเข้าสู่หน้าหนาวใช่ไหมทุกคนหน้าตาน่ารักใช้ได้ต่อไปขอทดสอบคุณอาร์ตี้พลันนภัทรหล่มวงยืนขึ้นครับเวลาพูดต้องดังชัดหน้าหนาวแม่ทำอาหารน่ากินแสดงว่าหน้าอื่นๆแม่ทำไม่น่ากินใช่ไหมเนี่ยแต่ประโยคใช้ได้นะครับผ่านครับต่อไปเป้ครับเป้ยืนครับน้องเป้ตอบคุณครูสิหน้าหนาวพ่อทำอาหารน่ากินโอ้โหใช้ได้ทั้งหมดยกมือซ้ายทั้งหมดยืนค่ะยืนเตรียมพร้อม1 2 3
ยกมือซ้าย ยกมือขวากระเทือบเท้าซ้าย กระเทือบเท้าขวาสายสะโพกแล้วโยกศีรษะสายสะโพกแล้วโยกศีรษะยกมือซ้าย ยกมือขวากระเทือบเท้าซ้าย กระเทือบเท้าขวาสายสะโพกสายสะโพกสายสะโพกแล้วโยกศีรษะแล้วนั่งลงต่อไปคุณครูถามว่าคำต่อไปที่คุณครูได้กำหนดให้เป็นประโยคคือคำว่าอะไรคะทุกที่หนึ่งใช้กับทุกคนใช่ไหมใช้กับทุกอะไรอีกรถบรรทุกก็ได้ทุกคนได้ทุกครอบครัวแล้วอีกทุกนึงล่ะเป็นความรู้สึกใช่ไหมความทุกข์คุณครูถามว่ารอบนี้ให้ใครดีนะเอาธนวัฒน์ตังชัยธนวัฒน์ที่น่าตื่นขึ้นค่ะคำว่าทุกข์กับทุกข์หนูแต่งว่ายังไงคะเวลาทุกคนเรียนกับครูบวกมีความสุขมากว้ายคุณครูจะเสียใจนะเนี่ยใช่ค่ะมีความสุขนี่ต่อไปคุณครูขอสอบถามน้องจิ้มทุกข์กับทุกข์ทุกคนไม่อยากยืนขึ้นค่ะเดี๋ยวค่ะน้องจิ้มยืนขึ้นเรียกถึงใครคนนั้นยืนขึ้นน้องจิ้มค่ะทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ใช้ได้น้องแอฟค่ะน้องแอฟยืนเวลาให้นั่งให้ดีนั่งเหมือนคนเดียวอะไรนะลูกทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ทุกคนไม่อยากมีความทุกข์คำว่าไม่อยากต้องมีตัวไก่อันนี้ไม่อยากต้องเป็นตัวไก่ต่อไปคุณครูขอถามอาคิราค่ะยืนอาคิรายืนขึ้นช่วงนี้คุณครูเนี่ยจะมีเรดาร์จับไปยังคนที่กำลังนอกเรื่องสติเตลิดไม่อยู่กับเรื่องที่เรากำลังดำเนินอยู่นะต้องใส่ใจอาคิราค่ะทุกข์กับทุกข์หนูแต่งประโยคว่ายังไงคะทุกคนไม่อยากมีทุกข์ทุกคนใช่ทุกคนไม่อยากมีความทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางให้ปลดทุกข์ให้พ้นจากทุกข์นะคะต่อไปน้องข้าวปั้นขอฟังข้าวปั้นอีกเพราะข้าวปั้นรอบเมื่อกี้เขาก็แต่งประโยคดีขอฟังเสียงข้าวปั้นสิน้องเรนไม่ควรเดินบ่อยอะไรนะคะทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ต่อไปขอฟังเสียงสุภาวดีน้องมิ้วสุภาวดีทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ยอดเยี่ยมต่อไปคุณครูขอถามธีรดางามทองทุกข์กับทุกข์ค่ะทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ทุกคนไม่อยากมีความทุกข์มีใครแต่งประโยคนอกจากนี้ไหมเป้เป้แต่งไว้ยังไงลูกเสียงดังนะเราทุกคนไม่อยากมีความทุกข์ใช้ได้ต่อไปไอด้าค่ะเวลาทุกคนเรียนกับครูมีความทุกข์มากเพราะครูใจร้ายค่ะโอ้โหวิชาเดี๋ยวเนี่ยอาจจะมีการคิดบัญชีนักเรียนไหมเนี่ยไม่คือใช่คุณครูทุกท่านใจดีมันจะเกี่ยวกับธรรมชาติวิชาบางวิชานักเรียนก็ต้องใช้สมาธิแม้กระทั่งภาษาไทยเรียนกับคุณครูทุกคนก็ต้องมีสมาธิเวลานักเรียนนอกลู่นอกทางนอกเรื่องครูก็ต้องดึงสติวิชาอย่างวิชาคณิตมันเป็นธรรมชาติวิชาที่นักเรียนต้องใช้สมาธิใช้สมองในการคิดตามคุณครูเพราะฉะนั้นขอให้เรามีความสุขกับการเรียนทุกวิชานะคะไม่เข้าใจเราสามารถถามคุณครูได้ไหมเรนูได้
นะคะต่อไปเรื่องทุกข์กับทุกข์ผ่านไป ต่อไปคุณครูขอถามว่าคำต่อไปที่เราได้กำหนดกันคือคำว่าพันทุกข์กับพันทุกข์คือพันใช้กับพันอะไรพันไม้พันพืชพันสัตว์พันอะไรอีกเอาพันต่อไปอีกพันหนึ่งพอแม่หน้ากากนอนหนูเป็นพันอะไรได้บ้างเป็นจำนวนเงินหรือเป็นการทำแบบม้วนอย่างนี้เป็นพันได้ไหมได้คุณครูก็ว่าอยู่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะเด็กๆคะพันกับพันมันก็น่าสนุกขอน้องเรนูเรนูพันกับพันหนูแต่งประโยคว่าแม่ไปซื้อต้นพันธุ์ราคา 4,000 บาทคำว่าต้นพันธุ์มาแค่นี้ถ้าต้นพันธุ์ถ้าเราระบุได้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรมันจะดีมากเพราะว่าต้นพันธุ์มันหลากหลายมากนะคะถ้าหนูเพิ่มว่าพันธุ์กล้วยไม้พันธุ์มะม่วงอย่างเงี้ยมันจะเป็นการระบุนะคะใช้ได้ต่อไปธีรดาหนูแต่งไว้ยังไงคะธีรดาแต่งว่าแม่ซื้อพันไม้มา 5,000 บาทโอ้แม่ซื้อพันไม้มา 5,000 บาทแสดงว่าพันไม้ที่เขากล่าวถึงจะมีหลายชนิดใช่ไหมใช้ได้ต่อไปค่ะคุณครูขอถามปกรณ์เกียรติยืนขึ้นครับแล้วบอกคุณครูซิว่าหนูเต็มประโยคว่ายังไงครับพ่อของผมซื้อเมล็ดพันธุ์มา 4,000 บาทถ้าเราระบุว่าพันธุ์อะไรจะดีมากนะครับเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์มะม่วงเมล็ดพันธุ์อะไรได้อีกเยอะแยะมากมายควรระบุชื่อจะดีต่อไปครับอาร์ตี้ครับพันกับพันอาร์ตี้แต่งประโยคว่ายังไงครับอาร์ตี้ครับเวลาอาร์ตี้เนี่ยคุณครูได้ยินเสียงอาร์ตี้เสียงแจ๋วเลยเวลาอาร์ตี้อาร์ตี้ยืนครับยืนมากแต่เสียงดังขึ้นอาร์ตี้พันกับพันครับดังๆครับแม่ขอไข่ซื้อพันไม้ในราคา 1,000 บาทแม่ของฉันซื้อพันไม้ในราคา 1,000 บาทใช้ได้ครับทีหลังเสียงดังฟังชัดกว่านี้นะลูกต่อไปคนสวยไอด้าปิยาพรค่ะฉันปลูกต้นไม้หลายพืชพันธุ์จนมีเงินเป็นพันล้านโอ้โหฉันปลูกต้นไม้หลายพันจนมีเงินเก็บเป็นพันเพิ่มพันมันจะเยอะขึ้นเผื่อหนูขายได้เยอะกว่านั้นใช้ได้ต่อไปสุภาวดีค่ะเรียนขึ้นเลยลูกพันกับพันหนูแต่งไว้ยังไงคะพ่อซื้อพันไม้มา 4,000 บาทใช้ได้ไหมได้ไหมคะใช้ได้ยอดเยี่ยมต่อไปพันนภัชนันพันนภัชนันก็ออกเสียงเหมือนกันว่าพันนะหมายถึงพันหนูแต่งประโยคว่าพ่อไปซื้อพันไม้มา 5,000 บาทใช้ได้ค่ะต่อไปวัฒนรัตน์ครับยืนครับวัฒนรัตน์ยืนแม่ซื้อพันไม้มา 5,000 บาทอะไรนะลูกแม่ซื้อพันไม้มา 5,000 บาทใช้ได้ค่ะยอดเยี่ยมต่อไปเชลปรัฐกรครับน้องเชลยืนขึ้นครับน้องเชลยืนหรือยังน้องเชลยืนแล้วน้องเชลครับแม่ซื้อเมล็ดพันธุ์แม่ซื้อเมล็ดพันธุ์มูลค่า 1,000 บาทถ้า
ระบุได้ว่าพันธุ์อะไรจะดีมากนะคะ มันจะชี้ชัดกว่าเดิม ต่อไปอาคิลาค่ะ คุณครูจะสอบถามนักเรียนทุกคนนะคะ แม่ซื้อพันไม้ 4,000 บาท โอ้โห แม่ซื้อพันไม้ 4,000 บาทใช้ได้ค่ะบ๊อบบี้คะสติอยู่กับเรื่องที่ดำเนินอยู่นะลูก ต่อไปค่ะ น้องเจียนค่ะ พันกับพัน แม่ไปซื้อพันไม้มา 5,000 บาท แม่ไปซื้อพันไม้มา 5,000 บาท ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไปธนวัฒน์นะธนวัฒน์ยืนขึ้นครับ พ่อซื้อเมล็ดพันธุ์มะม่วง 1,000 บาท พ่อซื้อเมล็ดพันธุ์มะม่วง 1,000 บาท นี่คนนี้มีการระบุว่าพันธุ์อะไร มันจะเจาะจงขึ้น ยอดเยี่ยมครับคุณครูขอถามว่า ใครที่ยังไม่ได้ตอบน้องแอฟน้องแอฟน้องแอฟคำว่าพันกับพันค่ะ พ่อไปซื้อพันดอกไม้ทั้งหมด 4,000 พ่อไปซื้อพันดอกไม้ทั้งหมด 4,000คุณครูขอถามน้องอรชาคำว่าพันที่หนูแต่งไว้หนูแต่งประโยคว่ายังไงคะ แม่ปลูกเมล็ดพันธุ์แตงโม 1,000 เมล็ด โอ้โหคุณแม่ปลูกเมล็ดพันธุ์แตงโม 1,000 เมล็ดใช้ได้เป้ครับเป้ชื่อจริงว่าวันเฉลิมเป้วันเฉลิมยืนขึ้นครับแล้วบอกคุณครูเอาสิว่าหนูแต่งประโยคว่ายังไงครับ ผมมีพันธุ์พืชซื้อมา 1,000 ผมมีพันธุ์พืชซื้อมา 1,000 โอ้ใช้ได้ทั้งหมดเตรียมมือค่ะเตรียมมือขอมือทุกคนมือตบตัดตบมือตบมือตบไหล่มือตบตัดตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไปแล้วสลับกันไปตบตัดตบไหล่ตบมือต่อไปคุณครูถามว่าคำที่กำหนดคือคำว่าอะไรคะ คำว่าพุธเลขใช้กับอะไรเอ่ย ดอกพุธ ดอกพุธนะคะจะมีดอเด็กสะกดพุธที่สองใช้กับอะไรวันใช้กับวันนะคะคุณครูขอถามวันนี้วันอังคารใครชื่อต้นด้วยชื่อขึ้นต้นด้วยมีไหม หนูค่ะ อะไรชื่อไอด้าไอด้าก่อนไอด้ายืน หนูค่ะ รู้แล้วครูจะเช็คคนที่ชื่อด้วยว่า พ่อค่ะไปเก็บดอกพุธในวันพุธ พ่อพาน้องไปเก็บดอกพุธในวันพุธใช้ได้ไหมคะใช้ได้ยอดเยี่ยมต่อไปอามีอาร์ตี้ยืนอาร์ตี้ ต่อไปก็แอ พุธ ฟ กับพุธครับดังๆนะ แม่ของฉันไปซื้อดอกพุธตัวต้องเป็นวันพุธครับ แม่ของฉันไปซื้อดอกพุธตอนวันพุธใช้ได้โอ้อีกในโอ้กับตอนเปลี่ยนของผมเก็บดอกพุธในวันพุธวันอื่นๆไม่เก็บเลยเก็บเฉพาะวันพุธ ใช้ได้ต่อไปว่าอะไรอยู่วราชายืนวราชาพุธกับพุธหนูแต่งว่า แม่ไปเก็บดอกพุธในวันพุธ แม่ไปเก็บดอกพุธในวันพุธใช้ได้ต่อไปอมรรัตน์ขึ้นหน้าได้ทั้งชื่อ แม่เก็บดอกพุธในวันพุธ อะไรนะคะแม่เก็บดอกพุธในวันพุธต่อไปมีใครคะอาคิลาจ้าไม่พ้นนะจ๊ะหนีไม่พ้นหนูแต่งว่ายังไง แม่ไปเก็บดอกพุธในวันพุธ แม่ไปเก็บดอกพุธในวันพุธใช้ได้ค่ะยอดเยี่ยมต่อไปมีใครอ่านอีกไหมไม่มีต่อไปใครที่ชื่อขึ้นต้นด้วยปอปลาเปรี้ยว
หน้ามาครับ แม่ปลูกดอกพุธในวันพุธ โอ้โหมีการถือเคล็ดนะปลูกดอกพุธในวันพุธด้วยใช้ได้ครับแม่ปลูกดอกพุธต่อไปเป้ค่ะเป้ปอปลาเช่นกันโอ้อะไรนะพุทรามีสีเขียวเหมือนวันพุธเธอทำไมคิดออกใช้ได้ครับยอดเยี่ยมสงกรานต์ แม่กวนเอกนัท ครับขอบใจมากครับเอกนัทเอกนัทอ่านอีกคนอ่านเอกนัทพุทธกับพุทธครับเอกนัทยืนเอกนัทยืนครับเร็วครับสงกรานต์ดังๆนะลูกคุณครูให้นำดอกพุธซ้อนมาในวันพุธก็ใช้ได้ยอดเยี่ยมเตรียมมือบางคนเตรียมค่ะเตรียมมือตบตาตบมือตบไหล่มือตบตาตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไปตบตาตบไหล่ตบมือต่อไปใครที่ชื่อขึ้นต้นด้วยกอไก่เป้ยเก่งนิพายืนขึ้นเก่งนิพาต่อไปคำว่าเสากับเสาค่ะเสากับเสาไม่เอานามสกุลอะไรนะพ่อพาฉันไปซื้อเสาในวันเสาร์ใช้ได้ยอดเยี่ยมต่อไปคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยพอพานค่ะเดี๋ยวจะมีคนอื่นอีกเสากับเสาครับ ผมมีแต่ผมไปซื้อเสากับพ่อในวันเสาร์ ผมไปซื้อเสากับพ่อในวันเสาร์ใช้ได้ยอดเยี่ยมต่อไปพันธพัชนันค่ะยืนค่ะยืน พ่อไปซื้อเสาในวันเสาร์ก็ใช้ได้เช่นกันเสาแรกใช้กับเสาไฟเสาบ้านใช่ไหมเสาไม่มีกำลังแต่เสามีรอเรือกำลังใช้กับวันเสาร์ต่อไปคอสธนรัตน์ค่ะยืนเนี่ยด้วยค่ะพ่อมาซ่อมเสาไฟในวันเสาร์ใช้ได้ไหมคะช่างต่อไปข้อที่6ค่ะยืนค่ะพ่อซื้อเสาในวันเสาร์ใช้ได้ต่อไปคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยจอจ้างใครคะจีรนันท์ยืนขึ้นค่ะเสากับเสาค่ะเสากับเสาไม่ถ้าคนที่ผ่านไปแล้วไม่พ่อซื้อเสาไฟมาตั้งตอนวันเสาร์ใช้ได้ต่อไปมีอีกไหมจักรจันทร์ยืนเสากับเสาหนูแต่งว่ายังไงคะไม่ใช่ค่ะเสากับเสาก็ยังไม่ได้แต่งได้ไหมเพราะว่าจักรจันทร์ลืมชิ้นงานตัวเองทีหลังห้ามลืมนะต่อไปคนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยชอช้างมีไหมห้องเราเหรอชานุวัฒน์ยืนชานุวัฒน์เร็วชานุวัฒน์คำว่าเสากับเสาพร้อมกนกนั่งดีๆค่ะ เสาตอนวันเสาร์ครับ อะไรนะ พ่อฝังเสาตอนวันเสาร์ พ่อฝังเสาตอนวันเสาร์ใช้ได้ทั้งหมดปรบมือ5 ครั้งปรบให้ดังกว่านี้ปร
คำว่าย่ากับย่าค่ะด่วน ย่าปลูกย่าไว้หน้าบ้าน ย่าปลูกย่าไว้หน้าบ้านใช้ได้ ต่อไปขอถามเรนูน้องเรนูย่ากับย่าลูก ย่าตัดย่าไปให้หมากิน ย่าตัดย่าไปให้หมากินได้ ต่อไปอาคิลาด่วน ย่ากำลังเกี่ยวหญ้าหน้าบ้าน ย่ากำลังเกี่ยวย่าหน้าบ้านสุภาวดีด่วนค่ะด่วน สุภาวดีเร็วพ่อให้ย่าตัดย่าที่หน้าบ้านพ่อช่วยใช้ได้เยี่ยมน้องแอฟค่ะแอฟแล้วกินแล้วเปียพร ไปตัดหญ้าให้วัว พ่อของหนูไปตัดหญ้าให้วัวอะไรนะ ย่าของหนูไปตัดหญ้า อ๋อใช้ได้ต่อไปน้องจินค่ะ ย่าของฉันไปปลูกหญ้าที่หน้าบ้าน ย่าของฉันไปปลูกหญ้าที่หน้าบ้านต่อไปคนสุดท้ายน้อง จิตย่าพาฉันไปถอนหญ้าที่สวนลาเวนเดอร์ค่ะ โอ้โห ย่าที่สวนลาเวนเดอร์ด้วยนะยอดเยี่ยมเด็กๆคะจับผมจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับผมจับไหมทำให้ครูดูจับไหมแล้วทำให้ครูดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่คุณครูขอถามว่าหลังจากที่นักเรียนได้นำคำมาผูกคำนวณประโยคไปแล้วพวกเราเข้าใจเรื่องคำพร้อมเสียงดีขึ้นหรือยังมีใครสับสนไหมขอถามมีใครไม่เข้าใจผมงงมากเลยเรื่องคำพร้อมเสียงมีไหมคะเอ๊ะสงสัยไหมลูกไหนใครเข้าใจปรบมือ5 ครั้งไหนใครคิดว่าจะนำความรู้นี้ไปใช้ได้ปรบมือ5 ครั้งโอ้ยอดเยี่ยมร้องเพลงคำพร้อมเสียงเอาเพลงคำพร้อมก่อนเพลงคำพร้อมก่อนที่จะจบในคำนี้ทั้งหมดยืนรอบนี้ขอให้พวกเรายืนค่ะทั้งหมดยืนค่ะยืนนะคะใช้มือใช้ตักกับมือนะไม่ค่ะไม่ต้องเอาคำพร้อมรูปเอาคำพร้อมเฉยๆเพลงเริ่มต้นในคาบสรุปด้วยเพลง3 4